นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับพบกับผมกายสวิทย์ลีลพงศ์วัฒนารับหน้าที่แทนคุณทินโชคกมลกิจนะครับวันนี้มาเจอกันวันทำงานวันสุดท้ายของใครหลายๆคนนะครับเพราะว่าเริ่มทยอยเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครกลับภูมิลำเนาไปหาญาติพี่น้องกันเฉลิมฉลองในช่วงปีใหม่นะครับวันนี้มาคุยกันถึงเรื่องการเมืองครับบรรยากาศพูดคุยกันสบายๆในช่วงส่งท้ายปีกันแบบนี้นะครับมาจับชีพจรพรรคการเมืองกันหน่อยแต่ละพรรคการเมืองเป็นอย่างไรซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ทุกพรรคการเมืองระดมกำลังเลยนะครับลงพื้นที่ไปพบปะพี่น้องประชาชนไปเสนอนโยบายต่างๆเพื่อหวังจะมัดใจหวังจะเข้าไปอยู่ในใจของพี่น้องประชาชนให้ได้ก่อนที่จะเข้าสู่คูหาการเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับวันนี้มาวิเคราะห์ดูว่าแต่ละพรรคการเมืองเป็นอย่างไรกันบ้างกลยุทธ์ในการหาเสียงโดนใจพี่น้องประชาชนด้วยหรือไม่นะครับวันนี้ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากคุณเทพไทยเสนพงศ์ครับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนครศรีธรรมราชนะครับสวัสดีครับคุณเทพไทยครับสวัสดีครับคุณกายครับเป็นไงวันนี้ถูกใจมากเลยผมเนี่ย ถูกใจผมมากเลยเพราะว่ามีผมคนเดียวไม่ต้องแย่งกันพูดไงวันก่อนมีแขกอีกคนนั่งอยู่ตรงโน้นใช่ไหมนะแย่งกันพูดแย่งผมพูดโดนแบ่งเวลาใช่คนเขาหยุดปีใหม่หมดแล้วพี่ไม่มีใครเหลือแล้วแต่ผมสบายเลยผมจัดโชว์ไปทอล์กโชว์กันไปเลยเรากับกายแล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยเนี่ยพูดทองแดงก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่ากายมันก็ผมคนกรุงเทพกรุงเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยสนุกเลยวันนี้สบายพี่เทพไทยสบายนะส่งท้ายปีเก่าส่งท้ายปีเก่าคุยกันแบบกันเองแล้วก็คนช่อง7เนี่ยคนภาคใต้ก็ดูเยอะภาคเหนือภาคอีสานก็ดูทุกภาคเลยวันนี้เรามาคุยในฐานะที่เป็นประชาชนเห็นความเคลื่อนไหวของแต่ละพรรคการเมืองเอาเริ่มที่พรรคประชาชนก่อนเลยเมื่อวานนี้คุณไอติมมานะไอติมคุณไอติมพาริศพรรคประชาชนมาคุยกันถึงเอาประเด็นนี้ก่อนที่ปัญหาการเปลี่ยนตัวผู้สมัครสสเขต33กทมครับเรื่องนี้พี่เทพไทยมองว่ายังไงบ้างก็จริงๆตอนแรกเนี่ยผมว่าคือตอนแรกเนี่ยผมความรู้สึกผมแวบแรกนะพอเขาเปลี่ยนตัวปั๊บเนี่ยผมไม่ได้ดูกฎหมายละเอียดแต่ว่าผมบอกว่ามันน่าจะเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายก็คือว่าเขาต้องการที่ใครก็ตามสมัครแล้วห้ามถอนตัวเหตุผลที่เขาเขียนแบบนี้เนี่ยเพราะว่าคือพอสมัครปั๊บ3-4 คนใช่ไหมล่ะครับพอ3-4 คนแล้วใน3-4 คนนี้มีผู้สมัครคนใดคนหนึ่งเห็นว่าเฮ้ยไอคนนี้คู่แข่งนะสำคัญแล้วก็ไปจ้างให้ถอนตัวให้เหลือไอคู่แข่งอ่อนๆแล้วตัวเองก็จะได้เป็นสสไงอันนี้เขาเรียกว่าวัวไงอันนี้กฎหมายเขาก็เลยเขียนบังคับว่าถึงยังไงถ้าคุณสมัครแล้วเนี่ยถอนไม่ได้แต่ว่าพอดูในรายละเอียดเขาก็บอกว่าหนึ่งก็ต้องมีข้อยกเว้นว่าตายว่าขาดคุณสมบัติอะไรอย่างเงี้ยนะขาดคุณสมบัติแล้วก็มีอะไรอีกข้อหนึ่ง3 ข้อแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยผมฟังจากกกตก็บอกว่าเขาจะเอาเรื่องขาดคุณสมบัติเหตุขาดคุณสมบัติเนี่ยจริงๆเนี่ยคดีก็ไม่ถึงที่สุดเอาอีกข้อเรื่องคดีก็ยังไม่ถึงที่สุดนะแต่ว่าพอขาดคุณสมบัติเนี่ยมันเป็นเรื่องทางเทคนิคไงก็คือว่าผู้สมัครคนเนี้ยไปลาออกจากพรรคประชาชนก็ถือว่าขาดคุณสมบัติพอลาออกใช่พอลาออกไม่มีสภาพเป็นสมาชิกพรรคไงเพราะฉะนั้นคนที่จะสมัครสสได้มันต้องสังกัดพรรคต้องเป็นสมาชิกพรรคพอลาออกปั๊บมันก็ขาดคุณสมบัติไงพอขาดคุณสมบัติก็เปลี่ยนตัวได้ไงไอ้แบบนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยพวกศรีถนนชัยเนี่ยสบายเลยยังไงถ้าสมมุติว่าสมัครกัน 4-5 คนแล้วผมต้องการให้คนไหนผมจะซื้อตัวให้ถอนตัวออกเนี่ยนะต้องการจะตัดคู่แข่งใช่ถอนตัวออกก็ง่ายไงก็ไปจ้างให้มันลาออกจากสมาชิกพรรคไงพอจ้างลาออกสมาชิกพรรคมันก็หมดสมาชิกภาพก็ไม่มีสภาพเป็นคู่แข่งไงวันนี้คุณเทพไทยพูดเหมือนคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เลยนะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็พูดเหมือนกันว่าเหมือนเป็นอามิสสินจ้างไปกดดันคู่แข่งหรือจะไปอะไรก็แล้วแต่โน้มน้าวให้เหมือนกับถอนตัวออกไปใช่คือถ้าเป็นแบบนี้คือถ้าช่องทางนี้ทำได้เนี่ยนะถ้าช่องทางนี้ทำได้มันก็เหมือนกับชี้โพรงให้กระรอกต่อไปก็จะมีคน
คิดแบบนี้แล้วก็ประเทศไทยมันศรีถนนชัยเยอะไง ไอ้ประเด็นเนี้ยพี่เทพไทยคือผมมองไปถึงอนาคตเหมือนกันอาจจะเป็นปัญหาตามมาไหมครับเพราะวันนี้นักวิชาการหลาย ๆ ท่านก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันว่า สิ่งที่ทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการที่กกตทำเกินอำนาจตัวเองหรือเปล่าคือตามกฎหมายถ้าไปดูวิเคราะห์จริง ๆ เนี่ยไปตีความจริงเนี่ยเหมือนกับไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้แล้ว คนก็เลยมองว่าเดี๋ยวต่อไปจะมีคนมาร้อง และจะเป็นปัญหาในเขต33ตรงนี้หรือเปล่า ก็ถ้ามีคนร้องก็มันจะได้ข้อยุติ คือผมเชื่อมีคนร้องอยู่แล้วนะคือเมืองไทยนักร้องเยอะอยู่แล้วสังกัดค่ายไม่สังกัดค่ายไม่รู้แหละแต่ว่ามีนักร้องอยู่แล้วพอมีนักร้องอยู่เนี่ยผมก็คิดว่าเอาละพอร้องก็จะมีการตีความพอตีความมันจะได้ข้อยุติเมืองไทยอะไรก็ตามถ้าหากว่าศาลไม่ตีความเนี่ยนะมันก็ยังไม่ใช่ข้อยุติไงคันนี้ก็ดีผมว่าคือแต่ผมก็เชื่อว่ามีคนร้องเพราะว่าการเมืองไทยมันเห็นต่างอยู่แล้วกฎหมายไทยนะมันมีคนเห็นต่างอยู่แล้วแล้วการเข้ามาทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งอย่างคุณเท่าพิภพตอนนั้นได้เป็นสสเขต24เมื่อเลือกตั้งครั้งที่แล้วปี66ใช่ไหมครับแล้วบอกประกาศว่าจะวางมือทางการเมืองแต่วันนี้เจ้าตัวก็ยอมรับว่าต้องขอโทษประชาชนที่ผมตระบัดสัตว์แต่กลับมาเพื่อการกอบกู้ศรัทธาให้กับพรรคประชาชนคือเมื่อวานผมก็แสดงความเห็นเรื่องนี้นะแต่ว่าพรรคประชาชนเขาคงไม่ได้ฟังเราหรอกเพราะเราเป็นคนนอกแต่ว่าในฐานะที่เป็นนักการเมืองมาก่อนแล้วก็เป็นผู้สังเกตการทางการเมืองมาเนี่ยผมก็บอกว่าถ้าเป็นผมเนี่ยนะผมก็จะไม่เอาคุณท่าพิภพหรอกผมก็จะหาคนอื่นเพราะว่าคนที่สมัครจะเป็นสสพรรคประชาชนในกรุงเทพเนี่ย500-600 คนเยอะมากคุณคัดเอาใครก็ได้มาเป็นใช่ไหมพอจะมาเป็นคุณเท่าพิภพปั๊บเนี่ยบังเอิญว่าคุณเท่าพิภพเนี่ยเขาเคยประกาศว่าเขาจะวางมือทางการเมืองแล้วแล้วเขาก็ทำเรื่องไอเบียสดไอเบียอะไรเขาเรียบร้อยแล้วกฎหมายแก้กฎหมายแล้วเนี่ยเขาจะไม่ทำแล้วพอมาวันนี้เขาบอกว่าเขาขอผิดคำพูดขอกลับคำผมก็บอกว่าถ้าแบบนี้เนี่ยมันจะมีคนมาเยาะเย้ยถากถางคุณเป็นประเด็นอีกเพราะว่าพรรคคุณรู้อยู่แล้วเนี่ยคนเขาก็เรียกร้องจริยธรรมเนี่ยสูงอยู่แล้วแล้วก็มีคนจ้องตรวจสอบเยอะและพอเป็นแบบนี้มันเป็นประเด็นทำไมโอ้คุณว่าแต่พรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์คุณเองคนในพรรคก็ตบัดสัตว์ประกาศว่าไม่มาแล้ววางมือแล้วยังมาอีกอะไรเงี้ยซึ่งผมก็บอกว่าอุ้ยมันได้ไม่คุ้มเสียไงคือถ้าไม่มีคนผมไม่ว่านะคือถ้าโอเคมันจำเป็นไว้อย่างบางจังหวัดเนี่ยสมัครเป็นผู้แทนในต่างจังหวัดเนี่ยนะมันหาตัวยากไงเพราะว่าคุณสมบัติของสสในต่างจังหวัดเนี่ยมันต้องอยู่มันต้องมีความสามารถนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะนะมันหายากแต่ว่ากรุงเทพโอ้โหเป็นกระตักคุณจะเอาใครก็ได้แต่ผมเข้าใจว่าที่เขาเอาคุณท่าพิภพเนี่ยนะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็ไม่ต้องตรวจสอบคุณสมบัติอะไรมากหรือมั่นใจว่าท่าพิภพเนี่ยเป็นมาแล้วเป็นผู้แทนมา2 สมัยแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องไอ้ที่จะมีปัญหาซ้ำซ้อนเนี่ยนะมันไม่น่ามีปัญหาแล้วชัวร์ว่างั้นชัวร์กับช่วงเวลาที่มันมีจำกัดอยู่ไอ้เหตุผลตรงนี้คุณเทพไทยวันก็ถามคุณไอติมโฆษกพรรคประชาชนเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นคุณเท่าพิภพเพราะเป็นคนคุ้นเคยเป็นคนที่ประชาชนเชื่อมั่นอยู่แล้วก็เลยต้องการที่จะเลือกเป็นคนนี้ที่มาถ้าเกิดเอาคนใหม่ๆมี 400-500 คนตัวเลือกอื่นๆบางทีชาวบ้านในเขต33บางพลัดใช่ไหมเขาไม่รู้จักเขาไม่เชื่อถือเชื่อมั่นแต่ถ้าเกิดเป็นคุณเท่าพิภพคุ้นเคยอยู่แล้วแบบนี้เหตุผลของเขาโอ้แหมคือคุณเท่าพิภพเนี่ยโอเคคนรู้จักนะเพราะก็เป็น2 สมัยแต่ว่าการเลือกสสพรรคประชาชนในกรุงเทพนะเขาไม่ได้เลือกโดยตัวบุคคลนะเขาเลือกเพราะกระแสพรรคคุณกายเคยรู้จักแต่คนว่า33 คนเนี่ยรู้จักใครบ้างบางเขตนี้ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักผลงานตอนที่ผ่านมาก็ไม่เห็นผลงานด้วยวันที่เลือกไม่เคยลงพื้นที่บางคนก็ไม่ลงพื้นที่ก็มีก็คือก็เป็นสสไปสภาแต่ว่าประเภทที่เป็นสสที่ติดพื้นที่คลุกพื้นที่นะฮะมีงานมีการอะไรเนี่ยนะเข้าไปลงสัมผัสชาวบ้านเนี่ยน้อยมากไม่มีเพราะคนเหล่านี้เขาได้มาโดยกระแสเพราะฉะนั้นเนี่ยการอ้างว่าเอาคุณเท่าพิภพเพราะคนรู้จักเนี่ยโอเคอ้างได้รับฟังได้แต่ว่าโดยบริบทของการเลือกตั้งของคนกรุงเทพเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการคนที่ดังคนที่มีชื่อเสียงเขาเลือกเพราะพรรคกระแสพรรคเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ดังๆโอ้ระดับชื่อเสียงดังๆเที่ยวที่แล้วแพ้โนเนมของพรรคประชาชนราบคาบทั้งกรุงเทพคนในพื้นที่นะเป็นสสมาหลายสมัยแพ้หมดเลยแพ้โอ้เอานี่ผมยกตัวอย่างเนี่ยเขต2มั้งคุณออนอนงค์ กาญจนชูศักดิ์
โอ้โหไม่มีใครไม่รู้จักอนานงค์กัญญาสุศักดิ์ในเขต2นี่นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าแกเป็นสกมาตั้ง3-4 สมัยเป็นสสก็3-4 สมัย รู้จักทุกซอย รู้จักทุกบ้าน รู้จักทุกคนด้วยผลงานก็เยอะแยะไปหมดครับแต่ว่าพอเลือกกระแสประชาธิปัตย์ไม่มา กระแสพรรคไม่มานะกระแสพรรคประชาชนมาไม่รู้ใครอยู่ตรงไหนมาจากไหนคนเลือกผู้สมัครพรรคประชาชนอนานงค์กัญญาสุศักดิ์ตกผมก็เลยสรุปให้เขาฟังไงสรุปเพื่อนสสทั้งหลายแล้วบอกคุณในกรุงเทพนะคุณไม่ต้องอะไรมากเพราะคนกรุงเทพเขาเลือกตามกระแสถ้าพรรคมีกระแสวันที่ประชาธิปัตย์มีกระแสคุณก็ยกกรุงเทพเมื่อก่อนประชากรไทยมาก็ยกกรุงเทพพลังธรรมจำลองฟีเวอร์ก็ยกกรุงเทพใช่ไหมพอรอบนี้เนี่ยพรรคประชาชนมันก็ยกกรุงเทพมาที่ผ่านมานั่นคือการเลือกตั้งเมื่อครั้งที่แล้วปี66นะครับมาครั้งนี้แหละครับในมุมมองสายตาของคุณเทพไทยกระแสความนิยมของพรรคประชาชนในวันนี้ยังได้ความนิยมเหมือนกับตอนปี66หรือเปล่าฮะคือหลายคนก็วิเคราะห์ว่ามันจะลดลงครับอันนี้เนี่ยอาจถ้าบอกว่าความรู้สึกเนี่ยเดี๋ยวหาว่าคุณโอ้ยคุณมันมีอาจจะบายแอดบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะเอาจากผลโพลก็แล้วกันครับมันเป็นวิทยาศาสตร์จากผลโพลก็คือว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะลดลงแหละเพราะหนึ่งเนี่ยมันไม่มีประเด็นร้อนที่โดนใจชาวบ้านเหมือนปี66ครับปี66เนี่ยมันมีเรื่องโอ้มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงแล้วก็ลุงก็อยู่ในตำแหน่ง 8-9 ปีคนก็โอ้ถ้าเอื้อมเหมือนกับถ้าหากว่าบ้านคุณกายเนี่ยเขาเรียกว่าเอื้อมเหมือนกับขนมข้าวเหนียวทุเรียนถ้วยที่3อะเอียนแล้วเหรอเอียนมากเอียนเหมือนกินข้าวเหนียวทุเรียนคือเบื่อมากมันก็เลยพรรคประชาชนมันก็เลยมาไงมันเป็นประเด็นไงตอนนั้นจะไม่ได้มันขายได้ไงเขาชัดเจนไงพอมาวันนี้เนี่ยมันยังไม่มีประเด็นอะไรนะในชั่วโมงนี้นะครับอีก40 กว่าวันเนี่ยยังไม่ทราบข้างหน้านะแต่ว่าในชั่วโมงนี้ยังไม่มีอะไรครับประกอบกับมันก็มีเรื่องซ้อแซะให้เห็นนะตั้งแต่เรื่องความมั่นคงชายแดนครับมีคนหยิบวลีพูดกันไม่จบไม่สิ้นว่ามีทหารไว้ทำไมทหารส้นตีนกองทัพส้นตีนอะไรที่พูดกันนะอย่างเนี้ยแล้วประกอบกับเนี่ยมีส้มไม่มีเทาตอนนี้ก็พูดว่ามีส้มมีเทาส้มกับเทาอะไรโอ้นี่ก็เป็นประเด็นอีกนะก็กลายว่าจะส่งผลต่อพรรคไหมฮะมีเราไม่มีเทาแต่กลายว่าผู้สมัครตัวเองไปพัวพันกับคดีร่วมกันฟอกเงินคดียาเสพติดซะเองมันก็ทำให้สามารถลดความนิยมของพรรคได้เยอะเลยไหมมีอันนี้มีผลแน่นอนคือพรรคประชาชนเนี่ยเขาเป็นพรรคกระแสเพราะฉะนั้นเวลามีเรื่องแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันแน่นอนที่สุดแหละกระแสมันก็ตีกลับมันแรงคือถ้าเป็นพรรคอื่นก็ไม่เป็นไรไงพอเป็นพรรคประชาชนเนี่ยโหโจทย์มันเยอะไงพรรคประชาชนเนี่ยโจทย์มันเยอะคนจะตรวจสอบมันเยอะแล้วคนเรียกร้องจริยธรรมเนี่ยเยอะสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเจอเรื่องนี้ปั๊บเนี่ยแล้วมันเป็นประเด็นที่คนในพรรคประชาชนเปิดประเด็นเรื่องทุนสีเทาเรื่องสแกมเมอร์เรื่องเหล่านี้ด้วยไงและพอประกาศเป็นมอตโต้ใช่ไหมเป็นแคมเปญหาเสียงแล้วสุดท้ายมาเจอกับผู้สมัครแบบนี้ผู้สมัครเป็นซะเองอย่างเงี้ยคือจะแก้ตัวอย่างไรเนี่ยก็โอเคผมก็เข้าใจนะว่าบอกว่าก็ไม่สามารถจะดูแลได้อย่างทั่วถึงอะไรเงี้ยนะมาจะพลาดไปเช็คประวัติแล้วหมายจับเพิ่งออกอะไรเงี้ยนะก็แก้ตัวได้ฟังได้เอาละแต่ว่าพอเจอแบบนี้ปั๊บคนมันถามว่าคุณแบงค์เนี่ยบุญยริศเนี่ยคือไม่ใช่ว่าคนใหม่ที่ประเภท walk in เดินเข้ามาสมัครวันที่ประกาศคือเขาเป็นผู้ช่วยสสของสเขต33เก่าอยู่แล้วคุณพงพันธ์พงอะไรยอดเมืองเจริญอะไรนะคือทำงานกับพรรคประชาชนมาอยู่แล้วแล้วผมก็ไปดูประวัติก็เป็นอนุกรรมาธิการเป็นกรรมาธิการให้พรรคเป็นอะไรให้พรรคมาตั้ง 3-4 คณะไงมันก็ต้องรู้ว่าคนนี้เนี่ยอยู่กับพรรคมันไม่ใช่เพิ่งมาอยู่ไม่ใช่รู้จักกันผิวเผินมันต้องรู้จักกันนานแล้วไงพอรู้จักกันนานมันต้องเห็นพฤติกรรมบ้างไงแล้วอย่างด้วยระบบการตรวจสอบประวัติอาชญากรเรื่องของเครดิตบูโรต่างๆเนี่ยมันก็ตามระบบไปคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์บอกว่าตรวจสอบใต้ดินสิเทาแค่ไหนเทามากเทาน้อยมาถามผมก็ได้ผมช่วยตรวจสอบให้คือเอาอย่างนี้กว่าคือเด็กอายุขนาดนี้พูดโดยทั่วไปนะไม่ได้ว่าแบงค์ไม่ได้ว่าเบอร์ริสนะโดยทั่วไปคนที่อายุน้อยๆนะ
แล้วถ้าเห็นพฤติกรรมว่ารวยเนี่ยนะรวยมากเนี่ย ครับ ต้องสงสัยก่อน ว่าคนนี้รวยมาได้อย่างไรทำธุรกิจอะไร ครับ มรดกไหมพ่อแม่ให้มาพ่อแม่รวยไหมนามตระกูลเจ้าสัวไหมล่ะคราวนี้ถ้าเราดูก็คุณแบงก์ก็นามตระกูลก็ไม่ได้อยู่ในท็อป 10 หรือคนดังใช่ไหมเศรษฐีอะไรเงี้ย ครับ คราวนี้มันก็ต้องเอ๊ะนี่มันต้องเอ๊ะบ้างเฮ้ยทำไมรวยวะผมเนี่ยเคยเสนอคุณกาย ครับ ว่าให้ตรวจสอบสสในสภาที่สสหนุ่มๆไงผมบอกว่าบัญชีทรัพย์สินเนี่ยอยู่ในปปชหมดแล้วคุณไปตรวจสอบ ครับ คนไหนก็ตามอายุไม่เกิน35ปีหรือ40ปีนะถ้ารวยเป็น100 ล้านเนี่ยคุณให้ดีแคลร์เลยให้ชี้แจงเลยแล้วถ้าหากคุณชี้แจงได้ว่าคุณทำธุรกิจรวยมาก็เอาใบเสียภาษีมาดิ ครับ นะถ้าคุณบอกว่ามรดกเขาโอนมาคุณก็เอาใบโอนมาดิอย่างนี้ได้อันนี้ก็เหมือนกันไงในกรณีคุณแบงค์เนี่ยผมว่าเขาอยู่ในพักหลายปีแบบนี้มันต้องเห็นความฟู่ฟ้าความอะไรบ้างไงมันต้องเฮ้ยทำไมคนนี้มันอายุมันน้อยจังทำไมรวยจังเปย์จังอะไรเงี้ยนะไปเช็คดูไปตรวจสอบดูเนี่ยก็อาจจะเจอไงอันนี้ผมคิดว่าพักก็คงจะสะเพร่าอันนี้ผมเข้าใจว่าพักคือเขาเป็นพรรคใหม่วัฒนธรรมองค์กรหรือว่าการดำเนินการอะไรเนี่ยมันก็อาจจะไม่ละเอียดถี่ถ้วนเรื่องประสบการณ์มันไม่เหมือนกับพรรคเก่าๆพรรคเก่าแก่มันมีระบบกว่าจะเข้ามาถึงพรรคได้เนี่ยโหมันผ่านมันคิวมันยาวไงแต่ว่าพอพรรคประชาชนปั๊บเนี่ยโหยิ่งพรรคดังแบบนี้นะแบบนี้นะมาประเภทประวัติไม่รู้เป็นใครมาจากไหนแต่อยากจะมาฟอกตัวใช่ไหมอยากจะมาเป็นสสบางคนเยอะแยะมาเพื่อที่จะหาว่าพรรคไหนมีโอกาสได้เป็นสสกูก็เข้าอุดมการณ์ไม่เกี่ยวไม่คิดขอให้ได้มาเป็นนักการเมืองยุคนี้คุณกายไปดูเลยนี่ผมรู้จักนักการเมืองเป็นส่วนใหญ่เนี่ยผมดูทุกคนนะครับบางคนย้ายมา5 พรรค 6 พรรคบางคนตกมาแล้วตั้ง3-4 รอบแล้วก็ไปพรรคโน้นไปพรรคนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอุดมการณ์นะคือถ้าย้ายด้วยอุดมการณ์ผมไม่ว่านะอยากมามีอำนาจโอ้โหบางคนอยู่พรรคประเภทอนุรักษ์นิยมสุดขั้วไปอยู่พรรคซ้ายจัดอย่างเงี้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมล่ะถ้าอยู่อุดมการณ์จริงก็มันต้องอยู่ในเครือเดียวกันในกลุ่มเดียวกันพรรคประชาชนก็เหมือนกันมันมีคนประเภทร้อยพ่อพันแม่และคนที่อยากดังอยากเป็นสสเนี่ยเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นพอวิธีการระเบียบมันไม่เข้มมันไม่ลึกซึ้งแบบเนี้ยมันก็มีโอกาสพลาดได้กล่าวโดยสรุปการเลือกตั้งครั้งนี้ปี 69 พรรคประชาชนในวันนี้ไม่เหมือนกับพรรคก้าวไกลเมื่อปี 66 ความนิยมคือใช่คือตอนแรกเนี่ยผมคิดนะว่าประเด็นที่พรรคก้าวไกลเปิดเรื่องมีเราไม่มีเทาเนี่ยนะผมว่าประเด็นเนี้ยมันจะเป็นประเด็นที่ติดและประเด็นไฮไลท์ในตอนโค้งสุดท้ายผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าประเด็นนี้เนี่ยคนกำลังขานรับและประกอบกับพรรคประชาธิปัตย์ที่คุณอภิสิทธิ์มาสนับสนุนด้วยแล้วเปิดประเด็นนี้สร้างกระแสเรื่องนี้ด้วยผมก็คิดว่าประเด็นนี้คงติดตลาดและพอติดตลาดโค้งสุดท้ายถ้าหากว่าพรรคประชาชนปั่นดีๆนะปั่นจริงๆเนี่ยมันติดได้ไงมันเหมือนกับตอนปี35ที่เขามีพรรคเทพกับพรรคมารใช่ไหมกันชัดเลยชัดไงปีนี้เนี่ยรอบนี้เนี่ยมันอาจจะปั่นกระแสว่าพรรคเทากับไม่เทาจะพรรคขาวกับดำอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ประชาชนเนี่ยเลือกได้ไงแต่ว่าพอมาเจอไอ้แบงค์เนี่ยกรณีแบงค์เนี่ยแหละผมว่าโอ้โหมันแป๊กเหมือนกันมุกนี้สะดุดขาตัวเองใช่นอกเหนือจากพรรคประชาชนแล้วเดี๋ยวต้องมีความเคลื่อนไหวของพรรคอื่นๆด้วยพี่ไพเคยคิดถึงแฟนเก่าไหมถ้าเกิดแฟนเก่ามาเคาะประตูที่บ้านที่เรายังรู้สึกหวั่นไหวอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้ผมกำลังพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์ด้วยประชาธิปัตย์เราเป็นศิษย์เก่าอยู่บ้านประชาธิปัตย์บ้านฟ้ามาก่อนนะเดี๋ยวมาประเมินกันหน่อยนะครับส่วนเรื่องของพรรคเพื่อไทยนะที่ไปเกี่ยวข้องพรรคประชาชนเรื่องป้ายหาเสียงเริ่มเห็นกันแล้วที่มีการโจมตีการทำลายป้ายหาเสียงกันเดี๋ยวเราพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยถึงเรื่องนี้กันต่อครับนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง4 จอ
ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับเข้ามาคุยกันต่อในถกไม่เถียงนะครับระหว่างชมก็ถามความเห็นผู้ชมกันด้วยนะครับเราเปิดท็อปปิกให้คุณผู้ชมโหวตกันผ่านทาง YouTube เทโลดิจิทัลด้วยนะครับก็ตั้งคำถามกันไปทั้งท็อปปิกนะครับว่าคุณคิดว่าคะแนนนิยมพรรคไหนมาแรงที่สุดครับเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราจะมาเปิดข้อมูลตรงนี้กันว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่คิดเห็นเป็นอย่างไรกอไก่บอกว่าพรรคภูมิใจไทยขอไข่พรรคประชาชนคอควายพรรคประชาธิปัตย์และก็งองูพรรคเพื่อไทยเข้าไปโหวตได้เลยนะครับที่ YouTube เทโลดิจิทัลถามความเห็นผู้ชมกันหน่อยเอาละมาถึงพรรคเพื่อไทยกันหน่อยผู้ชมครับทางอาจารย์เชนยศวัฒน์เนี่ยนะครับยศชนันท์นะก็บอกมาพูดถึงเรื่องที่ป้ายหาเสียงบอกว่ามีนะคนมาทำลายมาขีดมาเขียนนะก่อนที่พรรคประชาชนเองก็ออกมาบอกว่าเป็นทีมในการที่จะไปติดตั้งป้ายหาเสียงตามจุดต่างๆและที่ไปทำลายเนี่ยพวกพรรคประชาชนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นทีมงานนะฮะที่ของผู้สมัครลงพื้นที่แล้วก็เรื่องนี้ไม่มีทีมงานผู้สมัครติดตามไปด้วยอาจจะเป็นการทำงานที่ขาดความระมัดระวังประมาณว่าเหมือนจ้างคนไปติดตั้งป้ายพรรคประชาชนแล้วไอ้คนที่ไปติดตั้งป้ายเนี่ยไปทำลายป้ายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยเองนะเรื่องนี้เนี่ยมีคลิปมีภาพกล้องวงจรปิดชัดเจนและทางอาจารย์เชนยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์เนี่ยนะครับของพรรคเพื่อไทยก็ออกมาระบุด้วยนะครับว่ารณรงค์ว่าควรจะทำการเมืองที่สร้างสรรค์ครับถามมุมมองของคุณเทพไทยหน่อยคือมันก็เราเห็นบ่อยครั้งไหมเรื่องการทำลายป้ายหาเสียงพรรคตรงข้ามอ่ะคือเอาอย่างที่ผมว่าเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติของการที่จะมาทำลายป้ายมาทำให้ป้ายพังอะไรเงี้ยนะแต่ว่าในกรณีอันนี้เนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดแล้วมันก็มีเป็นเรื่องของคนที่ติดป้ายของพรรคการเมืองแล้วก็มาติดป้ายทับคนอื่นหรือมาทำลายอะไรเงี้ยนะคือเอาเนี่ยว่าในฐานะประสบการณ์ที่เคยเป็นนักการเมืองมาก่อนแล้วก็ไม่เคยสอบตกเลยนะบางคนว่าเพราะผมสอบตกเมื่อไงมานั่งเป็นคอมเมนเตอร์ผมไม่เคยสอบตกแต่ว่าปกติเนี่ยเวลาจะติดป้ายเนี่ยผู้สมัครเนี่ยเขาต้องหรือว่าทีมงานหรือผู้อำนวยการเลือกตั้งเนี่ยเขาต้องอบรมคนติดว่าจะติดอย่างไรเพราะการติดเนี่ยมันมีมุมไงมันมีปุ่มมุมไหนสวยนะติดแล้วเนี่ยมันไปเกะกะไหมบดบังทัศนวิสัยในการขับขี่หรือเปล่าเพราะว่าถ้าติดตั้งบิดปกปิดบังเนี่ยนะจะได้คะแนนเนี่ยมันเสียคะแนนไงคนด่าไงมันเสียคะแนนไงสองเนี่ยคุณอย่าไปทับคนอื่นเขาถ้าทับคุณก็ต้องแบบว่าหมายความว่าคุณออกใหญ่เห็นซากบางคนไปทับเห็นชัดไงไอ้ป้ายที่ทับอยู่ข้างในเห็นอันนี้รู้อยู่ชัดใช่ไหมบางทีก็บอกว่าถ้าคุณจะติดทับเขาหรือพักป้ายเขาพังเนี่ยเพราะคุณก็ต้องเอาออกใหญ่เห็นซากคุณก็ต้องติดมาทับใช่ไหมคราวนี้เนี่ยในกรณีของพรรคประชาชนอันนี้แสดงให้เห็นอีกว่าผู้สมัครเนี่ยไม่มีประสบการณ์ไงหรือผู้อำนวยการเลือกตั้งเนี่ยไม่มีประสบการณ์ไงไม่ได้อบรมไม่ได้เน้นย้
ใช่ อ่า คุณจะปฏิเสธบอกให้เขารับจ้างมาผมไม่รับผิดชอบไม่ได้ อ่า คุณรับเขามารับจ้างคุณต้องอบรมเขา ครับ คุณต้องบอกเขา อืม พักคุณมันเซ็น MOU เก่งเนี่ยเซ็น MOU บ่อยเนี่ยคุณเรียกมาเซ็นสัญญาเลยห้ามอย่างนี้นะ ห้ามอย่างนี้แล้วก็ทำข้อตกลงอันนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะถ้ามีปัญหาแบบนี้ปั๊บเปิดให้สื่อดูเลย เนี่ยผมมีข้อตกลงกันแล้ว อย่างนี้แต่ว่าเขาไปทำนอกสั่งวันผมก็ไม่ต้องรับผิดชอบใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ย ครับ ปล่อยไปอย่างเงี้ยเหมือนเอาขึ้นรถแล้วก็ไปติดยังไงไม่ได้ ไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ มันไม่ได้อย่างนี้ต้องรับผิดชอบ ครับ นะแต่ว่าโอเคละ อ่า ไอ้ป้ายพังอะไรพังเนี่ยมันก็มีลมพัดพังก็มีแต่ว่านี่บังเอิญว่ามันเห็นกล้องทีวีวงจรปิด เป็นหลักฐาน บางคนเนี่ยก็ประเภทมือบอลไปเขียนไปอะไรไปเติมหนวดเติมอะไรมีคือโดยคนไทยมันมือบอลมันพวกโรคจิตมันเยอะคุณอย่าว่าแต่ไอ้นี้เลยคุณไปดูห้องน้ำสาธารณะที่มันเขียนกันเต็มประตูห้องน้ำเขียนเต็มไอ้พวกนี้โรคจิตระบายไงพอมันเห็นป้ายหาเสียงบางทีมันก็นึกสนุกมือบอลเอาสีไปพ่นบ้างเขียนมีเมจิกเขียนบ้างบางคนก็เดินเมามาอะไรมาก็มีคัตเตอร์ก็กรีดบ้างอะไรมาเยอะซึ่งมีความผิดนะทำไม่ได้นะทำไม่ได้เป็นความผิดไงแต่ว่ามันมีไอ้แบบนี้เรื่องแบบนี้มีให้เห็นในหน้าเลือกตั้งพรรคประชาชนดูเหมือนแบบว่าปัญหาประดังประเดเข้ามาเต็มไปหมดเลยฮะเหมือนคนบอกว่าเนี่ยความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกอีกแล้วคืออันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าคงจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะเรื่องป้ายนะแต่ว่าผมก็เห็นโอ้โหพรรคเพื่อไทยเอาเป็นประเด็นต้องให้คุณยศชนันท์มาพูดตัวคุณยศชนันท์พูดเรื่องอื่นมั้งไปพูดเรื่องอื่นนู่นเรื่องนโยบายเรื่องจะไปดีเบตไอ้เรื่องป้ายให้แค่คุณสุริยะจึงเรืองกิจพอเลือกตั้งพูดก็พอแล้วมั้งอาจารย์เชนยศชนันท์วันนี้เนี่ยไปลงพื้นที่ที่เขตสายใหม่ด้วยชาวบ้านเอาดอกกุหลาบมาให้เต็มไปหมดเลยความนิยมพรรคเพื่อไทยขนาดนี้คุณเทพไทยมองว่าไงบ้างก็ผมก็คิดว่าเขาถ้าเลือกตั้งก็เป็นปกติแหละเราวัดไม่ได้หรอกไอ้ภาพอันนี้เขาเรียกหน้าม้าหน้าม้าเหรอส่วนใหญ่ต้องจัดหน้าม้าหรือว่าเขาเรียกอัศวพักเนี่ยบางคนก็สังเกตนะพี่เทพไทยคุณผู้ชมเหมือนกับมาจากที่เดียวกันน่ะก็ตลาดเดียวกันไปซื้อมามัดเดียวกันกองเดียวกันไงอันนี้ก็เรียกว่าเนี่ยก็ส่วนใหญ่เขาต้องจัดฉากเพราะว่ามันต้องเป็นข่าวไงมันต้องเป็นข่าวมันต้องเตรียมอัศวพักมาแล้วคนที่ไม่ใจฝ่ายตรงข้ามเขาก็เกลี่ยออกไปเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นใช่ไหมล่ะอันนี้เป็นเรื่องปกติเหมือนอะไรเหมือนกับเวทีปราศัยนะบางทีไอ้ดอกดาวเรืองเนี่ยนะที่คล้องคอเนี่ยมีอยู่ประมาณผมว่าสัก15 พวงแล้วก็พอใส่เต็มคอก็มีคนมารับแล้วก็ไปเวียนเทียนวนนั่นเหรอวนเวียนเทียนนี่เราเคยเอาเล่าประสบการณ์ตัวเองหรือเปล่าบะหมี่ผมดูในวงการนี้ผมรู้ไงเอาไปเวียนเทียนมันน่าจะไหวใช่ไหมล่ะพอมันล้นคอปั๊บโอ้ล้นคอพี่เลี้ยงก็เอาออกเส้นวนไปหลังเวทีแล้วจะมีคนมารอรับหลังเวทีแล้วไปแจกไอ้หัวคะแนนแม่ยกแฟนคลับแล้วก็มาสวมอีกเห็นไหมอันนี้ทั้งนั้นแหละอันนี้โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นการสร้างภาพเป็นการจัดฉากไม่ว่ากันอันนี้เป็นเรื่องปกติแล้วความนิยมเหรออาจารย์เชนยศชนันท์มาเป็นแม่ทัพพรรคเพื่อไทยดูเหมือนว่าเริ่มตีตื้นขึ้นมานะผมก็คิดว่าเขาก็โอเคนะตัวเขาเนี่ยแต่ว่าคนยังไม่รู้จักบางคนยังรู้จักลูกในนามลูกเจ๊แดงอยู่บอกไอ้แคนดิเดตลูกเจ๊แดงแต่ว่าโดยประวัติเขาก็ถือว่าใช้ได้ไงหนึ่งอายุอานามเขา40 กว่าปีใช่ไหมความรู้ความอ่านเขาก็จบด็อกเตอร์มาเป็นศาสตราจารย์ตั้งแต่หนุ่มๆเป็นรองอธิการบดีโปรไฟล์เนี่ยผมว่าใช้ได้แต่ว่าเวลาเขาพูดเนี่ยผมดูเหมือนกับแกท่องชินบัญชรเนี่ยก็เป็นนักวิชาการแกเหมือนกับพรีเซนต์บรรยายสรุปให้นักเรียนฟังอะไรเงี้ยนักเรียนปริญญาโทฟังอะไรเงี้ยแกต้องไปปรับหน่อยต้องทำยังไงให้มันกระฉับกระเฉงไงให้มันเป็นนักการเมืองหน่อยเวลาพูดปราศัยไงเพราะแกต้องไปฝึกว่านี่แกไม่ได้เรียนไอ้จอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์อะไรเนี่ยไม่ได้เรียนหรือว่าไม่ได้เรียนไอ้ศูนย์พัฒนาการพูดบุคลิกอะไรการพูดการหาเสียงอะไรคือการปราศัยเนี่ยแหมมันก็ต้องมีนี่ถ้าแกว่างวันไหนว่างผมว่ามาหาผมจะติวให้เป็นพี่เลี้ยงเป็นโค้ชให้เหรอผมจะแนะนำให้คือแนะนำไม่ยากนะคือเขาก็เก่งอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็โอเคแนะนำหาเทคนิคหน่อยนักการเมืองยุคหลังเนี่ยมันปราศัยมันไม่ค่อยเก่งไงมันไม่ค่อยปราศัยสู้รุ่นเก่าๆรุ่นเก่าๆมันสู้ในการปราศัยไอ้รุ่นหลังนี่ไม่ใช่ปราศัยมันไม่มีปราศัยเป็นแค่พิธีกรรมเพื่อที่จะมาทำคอนเทนต์แล้วก็มาแชร์ใน YouTube ใน TikTok โซเชียลนะส่วนใหญ่มัน
ส่วนใหญ่มันชนะโดยการซื้อเสียง นักการเมืองปัจจุบันเนี่ยชนะโดยการซื้อเสียง เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าในสภาเนี่ยบางคนไปนึกถึงทำไมเมื่อก่อนดาวสภาเยอะจังพูดแล้วน่าฟังอยากสนใจฟังคนนั้นคนนี้เมื่อก่อนนักการเมืองมันไต่เต้ามาจากเวทีปราศัยพอเวทีปราศัยมันเชี่ยวชาญไงมันมีทักษะไงพอเข้าสภามันก็พูดเก่งไงมันพูดโดยไม่ต้องดูเอกสารเลยไม่ต้องอ่านแท็บเล็ตเลยไม่ต้องอ่าน iPad เลยอ่ะมันพูดกันเขาจะด้นกันสดๆไงแต่ยุคนี้ไม่มีไงคุณดูดินักการเมืองคนไหนบ้างที่ประเภทยืนมือเปล่าแล้วก็พูดโต้กันตัวโตไม่มีเอามาอ่านมาดูข้อมูลดูโฉนดดูโพย อ่านโพยตามสคริปต์นะใช่เพราะฉะนั้นคุณยศชนันท์ดร.เชนเนี่ยนะผมว่าถ้าเขาปรับปรุงเรื่องการพูดซะหน่อยเพราะว่าผมเนี่ยสังเกตแกเวลาแกไปดีเบตเพราะคะแนนดีเบตเนี่ยมันเป็นคะแนนสำคัญนะเพราะว่าถ้าดีเบตแล้วโดนใจคนก็ตัดคลิปเอาไปแชร์เป็นกระแสเป็นไวรัลเนี่ยมันจะไปเร็วอันนี้ของแกเนี่ยเวลาแกพูดแกก็ถ้าพอเรื่องวิชาการเนี่ยแกก็จะพูดชัดละพูดลงลึกสไตล์เขาแต่ว่าพอประเด็นการเมืองประเด็นความมั่นคงแกพูดไม่ถูกต้องฝึกอีกหน่อยผมต้องพัฒนาแล้วไม่ใช่เพื่อไทยเท่านั้นนะครับเดี๋ยวคุยกันต่อเรื่องพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์และกล้าทำด้วยนะครับแล้วก็มุมมองของกรุงเทพไทยพรรคไหนที่มาแรงพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าน้ำขาวห่านคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตกลับมาคุยกันต่อในรายการถกไม่เถียงนะครับเราคุยกันถึงพรรคประชาชนคุณเทพไทยบอกว่าบางเรื่องยังขาดประสบการณ์พรรคเพื่อไทยอาจารย์เชนยศชนันท์ก็ต้องปรับเรื่องของท่าทีการสื่อสารการพูดการดีเบตการปราศัยมาในช่วงนี้คุยถึงพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์และพรรคกล้าทำหน่อยครับโอ้โหเวลาจำกัดเดี๋ยวเราจะพูดได้ครบ เพราะว่าเราจะพูดเฉพาะเขาเรียกว่าพักท็อปไฟท็อปไฟนะท็อปไฟแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีออนไลน์อีกออนไลน์โอเคภูมิใจไทยก่อนเลยเอาภูมิใจไทยคือภูมิใจไทยเนี่ยผมแปลกใจมากคุณอนุทินแกบอกแกประกาศว่าแกไม่ดีเบตกับใครครับแกบอกว่าแกคุยไม่เก่งเป็นนายกรักษาการแล้วแกเป็นนายกรักษาการแกต้องบริหารประเทศมันบริหารประเทศอะไรเขาดีเบตกันตอนเย็นมันนอกเวลาราชการแกมาดีเบตเถอะคือปัญหาของแกเนี่ยผมว่าเวลาดีเบตแล้วเวลาเจอปัญหาเจอคำถามเนี่ยแกตอบไม่ถูกแกไปไม่เป็นเพราะแกไม่เคยดีเบตนะแต่คราวที่แล้วเนี่ยแกไม่ได้เป็นขั้วรัฐบาลแกพรรคแกอยู่อันดับ3ตลอดเนี่ยเพื่อที่จะร่วมใครเป็นรัฐบาลเนี่ยร่วมหมดคือขนาดพรรคเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นพรรคขนาดกลางด้วยซ้ำใช่ไหมครับมาครั้งนี้คือพรรคขนาดใหญ่อันนี้แกมาเป็นขั้วเองขยับขึ้นพอเป็นขั้วเหมือนกับโอเคนะไม่ฝ่ายค้านก็รัฐบาลบางคนก็อยากจะฟังไงว่าคุณมี
วิสัยทัศน์ในการบริหารประเทศยังไงแกไม่มา อืม พอแกไม่มานี่แกจะเสียเปรียบ ครับ ใช่ไหมล่ะเพราะคนอยากรู้สองประชาชนเสียโอกาส อืม ประชาชนอยากจะรู้ว่าคุณคิดยังไง ครับ คุณก็ไม่มาคราวนี้ผมก็รู้ไงผมอ่านตายออก อ่า เพื่อนผมนี่ ผมรู้ว่า แกพอตอนนั้นพอแกคิดว่าพรรคแกต้องเบอร์ 1แล้วนะเวลาดีเบตปั๊บเนี่ยแกรู้ว่าแกอ่อนเรื่องดีเบต อ่า แกก็ประกาศแคนดิเดตนายก เอาคุณเอกนิติ อืม เอาคุณสุปจี อืม ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วพวกนั้นก็หนีไม่อยากเป็น ตอนแรกที่บอกว่าจะทาบทาม ใช่ อันนั้นเอามาเพื่อที่จะมาให้ดีเบตเรื่องเศรษฐกิจไง เป็นตัวแทนเหรอ เป็นตัวแทน อ่า ก็เวลาเขาดีเบตถ้าไม่เป็นแคนดิเดตนายกเขาไม่ให้ขึ้นเวที ครับ ใช่ไหมก็ต้องอุปโลกให้เป็นแคนดิเดตนายกทั้งที่ไม่มีสิทธิ์เป็น แต่ว่ามาเป็นตัวช่วยไงเขาก็เอาถ้าเรื่องเศรษฐกิจแกก็โอเคถ้าอย่างนั้นก็เอาสุปจีหรือเอกนี้มาช่วยแกเพราะแกพูดไม่เป็นใช่ไหมพวกนั้นไม่มาพอไม่มาแกก็ตอนแรกก็นึกว่าแกออกมาคนเดียวเห็นไอ้โต้งโฆษกพรรคบอกว่ามีคนเดียวพออีกเช้าขึ้นมาออกแถลงการบอกมี2 คน ตอนแรกวันนั้นจำได้เลยบอกว่ามีคนเดียวกลางคืนมั้ง กลางคืน คุณ ตอน ศรี เย็น หาศักดิ์พวงเกตแก้ว กลางคืนก็คงไปล็อบบี้คงไปกินไวน์กันแล้วก็คุยเฮ้ยช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย แล้วไหวไหม เสียศักดิ์ก็มา มาให้ดีเบตเรื่องความมั่นคง ครับ เรื่องต่างประเทศ ไปเวทีสรยุทธ์ อ่า เรียบร้อยอะดิ อ่า ก็ถามเรื่อง MOU 43อืม เสียศักดิ์แกไม่อยากให้เลิกไง อืม แต่ว่าเขาบอกแล้วเลขาพรรคบอกว่าเลิกโดน จุดยืนภูมิใจไทยบอกต้องยกเลิก เลิก แต่ แต่ว่าเสียศักดิ์กระทรวงการต่างประเทศก็ไม่ยกเลิก แล้วแกมันวิญญาณกระทรวงต่างประเทศแกเป็นปลัดกระทรวงเก่าอบไปกันใหญ่โกโซบิกเลยกันโอ้มั่วเลยกันนี่แกไปไม่เป็นเลย ผมว่าผมไม่แน่ใจว่าคืนนั้นเนี่ยแกถูกปลดออกจากแคนดิเดตนายกหรือเปล่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยผมเชื่อว่าเลี่ยงตอนนี้อนุทินเขาก็เลี่ยง เพราะรู้ว่าถ้าหากไม่ดีเบตเท่าทุนนะไม่บวกไม่ลบ แต่ว่าถ้าดีเบตอาจจะตายน้ำตื้น ติดลบก็ได้ ติดลบบนเวทีติดลบไปเจอประเภทเสียยิงโอ้โหแบบพิธีกรแบบคุณอย่างเงี้ยต้อนปุ๊บจี้เข้าไปเงี้ยจบไปดิใช่ไหมล่ะ แต่ไม่เป็นไรเรื่องดีเบตอะไรก็แล้วแต่วันนี้ด้วยความพร้อมทุกพักการเมืองคนบอกว่าพักภูมิใจไทยได้เปรียบกว่าทุกพัก โอ้แน่นอนนี่แกก็ถ้าเป็นมีดมันถือด้ามอยู่ไงแล้วคุณถือคมอยู่ไงคือแกเป็นรักษาการนายกรักษาการรัฐบาลเนี่ยเห็นไหมนี่แกไปโน่นแกไปยืนอยู่บนเนิน350นู่นไปตะเบะอยู่บนโน้นอ่ะถ้าแกไม่รักษาการนายกก็ให้ขึ้นเหรอเขาไม่ให้ขึ้นใช่ไหมล่ะแล้วแกไปนู่นไปนี่แกก็ไปได้เพราะแกรักษาการนายกตอนนี้เป็นรักษาการนายกถือว่าได้เปรียบได้ใช้อำนาจรัฐอะไรรัฐทุกอย่างแล้วก่อนจากที่จะมีการยุบสภาแกย้ายผู้ว่าหมดแล้ว67 จังหวัดนะ66 จังหวัด67 จังหวัดก็ย้ายหมดแล้วรองผู้ว่าย้ายหมดนายอำเภอย้ายหมดเหลือแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านมึงย้ายไม่ได้วะแต่ย้ายได้ก็ย้ายด้วยย้ายหมดแล้ว เป็นของตัวเองหมดเลย ก็ได้เปรียบสิอย่างนี้ แล้วตัวเลขคุณเทพไทยวัฒน์จะถึง ไอ้ที่ดูดมาอีก บ้านใหญ่ ดูดมาสสเดิมแกมีอยู่ประมาณ67เสียงใช่ไหม67เสียงแกดูดมา60 กว่า70 กว่าเสียง120ในมือแน่ โอ้140ตอนเนี้ย ๆถึงตรงนั้นเลย แกจะเอาไว้ได้ที่1แหละ นี่พรรคภูมิใจไทยผู้ชมเดี๋ยวยังมีอีกพรรคประชาธิปัตย์พรรคกล้าทำรวมไปถึงพรรคเศรษฐกิจพลเอกรังสี ครับ ปาร์ตี้ลิสต์กลายเป็นว่าไปอยู่อันดับที่ 10บ้าคนก็เลยบอกเอ้ยเราเลือกไปเราอยากให้ทางพลเอกรังสีเข้าไปในสภาคอร์รัปชันเท่ากับประหารแล้วยังไงต่อดีแล้วกลยุทธ์ของพรรคเศรษฐกิจคืออะไรยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อผ่านช่องทางออนไลน์นะครับทาง YouTube เทโลดิจิทัลนะครับเราลาทางทีวีไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการถกไม่เถียงเวอร์ชันออนไลน์นะครับ อยู่กับผมกายสวิทย์ลีละพงษ์วัฒนา รับหน้าที่แทนคุณทินโชคกมลกิจนะครับ พร้อมกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ คุณเทพไทยเสนพงศ์นักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนครศรีธรรมราชนะครับ สวัสดีครับคุณเทพไทยครั ครับ บ โอ้คุยเข้มข้นต่อเนื่องจากทีวีเลย พูดถึงพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนไปแล้วนะมาพูดถึงพรรคต่อไปเลยดีกว่า พักอะไรต่อไปพัก กล้า ก่อนนอนหลับ พรรคผ่อนแยกย้ายพรรคกล้าทำผู้กองธรรมนัส ผู้กองธรรมนัฐ อ่า พักผู้กองธรรมนัฐเนี่ยถ้าหากว่าดูในโพลนะครับ พักแกเนี่ยคะแนนป๊อปปูล่าโหวตคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยแทบจะไม่มีเลย1%กว่าๆนะ1%กว่า ครับ ๆแต่ว่าแกก็เขาเรียกอะไรแกก็มีปาร์ตี้ลิสต์100 คนไอ้ครบตามกฎหมายนะแต่ว่าได้แค่ไหนก็ไม่รู้คือพรรคของผู้กองธรรมนัฐเนี่ยพูดแบบตรงไปตรงมาในฐานะเพื่อนฝูงนะครับ คือแกเป็นพรรคที่ล็อกเป้ายิงแกไม่ได้หวังที่จะเอาคะแนนป๊อปปูล่าโหวต ครับ วันแกเน้นไปทางเขตถ้าหากว่าแกเอาเขตเป็นหลักครับ เอาเขตเป็นหลัก แล้วแกก็รูปแบบของแกเหมือนกับเป็นพันธมิตรกับพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าไอตอนที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยที่เขาดูดกันมานะย้ายกันมายกบ้านใหญ่ยกบ้านเล็กยกพรรคมาเนี่ยนะครับดูดกันมาทั้งไดโวทั้งท่อพญานาคเนี่ยนะดูดกันมาเนี่ย ครับ แล้วมันมาปั๊บเนี่ยมันก็ซ้อนกันไงคุณกายต้องเข้าใจเวลาเหมือนกับเวลาเขาดูดน้ำนะเอาไดโวดูดหรือว่าไอ้ท่อพญานาคดูดใหญ่ๆนะที่กรมชลประทานดูดเนี่ยมันก็อย่างว่ามันตั้งติดตั้งผักตบชวามันติดตั้งไอ้พักไอ้พวกอะไรเขาเรียกว่าไอ้ วัชพืชต่างๆ วัชพืชต่างๆเข้ามาเต็มไง อันนี้ก็เหมือนกันเวลาดูดเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมากันทั้งยวงลูกน้องอยู่ในแก๊งในมุ้งบ้านเล็กบ้านใหญ่ก็มาอยู่พออยู่ปั๊บเขตมันซ้อนพอเขตมันซ้อนก็มันลงได้คนเดียวเนี่ยอันนี้ก็จะลงเลยสังเกตดูส่วนใหญ่ก็จะไปฝากไว้ที่พรรคกล้าทำครับผมเห็นหลายคนที่ผมรู้จักนะลงนี้ไม่ได้เฮ้ยทำไมไปลงกล้าทำออกไปเปิดตัวกล้าทำก็แสดงว่าไปฝากกล้าทำไว้ ครับ เพราะฉะนั้นกล้าทำเนี่ยก็จะเน้นนะเรื่องเขตเป็นหลักยิ่งภาคใต้เนี่ยโอ้โหถ้าหากว่าใครจะสมัครสสพรรคภูมิใจไทยเต็มนะก็พรรคต่อไปที่จะเดินเข้าไปหาต้องพรรคกล้าทำครับเพราะว่ากล้าทำแม้ว่าจะเป็นพรรคใหม่ก็จริงนะแต่ว่าเลือกตั้งซ่อมเขต 8 บ้านคุณกายก็มีแปลงสาธิตไว้ไงครับไว้สาธิตวิธีการแปลงคนได้ชนะมาไงไปปักธงเขียวได้สำเร็จสำเร็จไงเพราะคนเชื่อมั่นก็ไปอยู่ในพรรคนี้เนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นพรรคนี้เนี่ยมันจะมุ่งเน้นเรื่องเขตคราวนี้ถ้าคุณจะเห็นผู้กองธรรมนัสไปดีเบตนะยากเพราะว่าผู้กองธรรมนัสคุณก็รู้เนี่ยประเภทเครื่องดีเซลก็โทษเครื่องเบนซินเขาบอกว่าเครื่องเบนซินของแกเครื่องติดง่ายติดง่ายรถเดี๋ยวได้ชกกันละเจ้าตัวยอมรับว่าควบคุมความเดือดได้ยากถ้าเกิดบางทีคำพูดคำจามันเดือดใช่ไม่ไปดีกว่าถ้าคุณไปจี้จุดอ่อนหรือไปเจอตาปลาเข้าเนี่ยนะใช่ไหมล่ะมันก็จะดิ้นพลาดขึ้นมาเลยเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องอื่นแกก็ไม่ไปกับ2เนี่ยแกมีประเด็นแกเป็นประเด็นมีประเด็นเยอะมีจุดอ่อนเยอะเอางี้ว่ะอย่างประเด็นแรกก่อนเลยหลายๆพรรคประกาศจุดยืนไม่จับมือพรรคประชาธิปัตย์ไม่จับกับกล้าทำพรรคประชาชนไม่จับกับกล้าทำแบบเนี้ยแล้วแกจะตอบยังไงเขาถามเรื่องแป้งที่ออสเตรเลียแกจะตอบยังไงผมถามเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยเขาก็บอกมาตลอดแล้วว่ามันคือแป้งจบไปแล้วเป็นกระบวนการผ่านมาหมดแล้วมาพูดอะไรอีกแกบอกแกไม่ควรจะพูดคือมันเป็นเรื่องธรรมดาของคนนะของชีวิตคนนะประวัติก็ไม่อยากจะฟังเรื่องที่มันเลวร้ายในชีวิตอยากจะลืมสิ่งที่มันไม่ดีกับชีวิตเราแต่ว่าประชาชนมันไม่ลืมไงเพราะคุณเป็นนักการเมืองคุณเป็นบุคคลสาธารณะคุณจะมาบริหารประเทศแล้วคุณมีคดีความที่มันเป็นคดีที่ร้ายแรงที่ใครมันคิดว่าโอ้โหมันร้ายแรงมากเรื่องคดีที่คุณติดคุกแล้วคุณบอกลืมว่าผมลืมแล้วแต่มันชาวบ้านไม่ลืมการนี้เรื่องแบบนี้ถ้าหากว่าไปดีเบตบนเวทีแล้วใครไปสะกิดเรื่องนี้ขึ้นมาโอ้โหดิ้นพลาดมีแต่เสียกับเสียโอ้โหผมว่าเหมือนกับไส้เดือนโดนขี้เท่าเลยพูดถึงตัวเลขสสเขตของพรรคกล้าทำที่คุณเทพไทยบอกเนี่ยแน่นอนว่าก็จะมีหลายพื้นที่อย่างพะเยากำแพงเพชรอย่างนี้ใช่ไหมครับที่ได้เขาอยู่แล้วตัวเลขที่พรรคกล้าทำจะได้แล้วในส่วนเขาก็มองว่าการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยพรรคกล้าทำก็จะเป็นหนึ่งในสมการอยู่แล้ว
เป็นในหนึ่งในพรรคร่วม พรรคร่วมอยู่แล้ว คือผมคิดว่าเขาเนี่ยจะได้ประมาณสัก คือตอนแรกผมกล่าวว่าเขาจะได้ประมาณ 6-70 เสียงนะ แต่ว่าพอเจอลูกระเบิดการวางระเบิดของคุณอภิสิทธิ์ ครับอืม เรื่องไม่จับมือนะกับพรรคกล้าท ครับ ำโดยอธิบายเหตุผลว่าแคนดิเดต อืม นายกรัฐมนตรีของพรรคกล้าท ครับ ำมีประวัติเสื่อมเสียประวัติร้ายแรง แล้วก็เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ มีการภาพถ่ายในการเซ็น MOU อะไรเนี่ยมันชัดไง โอ้ผมว่าคนมันเลยคิดหนักไง ยิ่งกระแสเทาแรงๆแบบเนี้ยนะครับ คิดหนัก เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเอาละถ้ามันจะลดลงก็ผมว่าเขาก็คงทำไซส์4-50แหละ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เพราะว่าแม้ว่ากระแสเรื่องเทามันจะแรงนะครับ เพียงแต่ว่าโอเคอ่ะคุณอาจจะเปลืองกระสุนหน่อย จากเมื่อก่อนกระสุนอาจจะยิงสัก30-40 ลัง ตอนนี้คุณต้องเพิ่ม4-50 ลัง อาจจะเพิ่มมากขึ้นไง ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คงจะทำให้พรรคเป็นตัวแปรให้ได้ เพราะเขาประกาศเนี่ยว่าพรรคเขาเนี่ยเข้าฝ่ายไหนก็ได้ เขาจะเป็นพรรคที่จะเป็นพรรคอะไรอ่ะเข้าได้ทุกสมการเนี่ยแล้วที่ผ่านมาเขาก็เป็นอย่างนั้นด้วยนะแม้กับเพื่อไทยกับทักษิณเขายังพูดกับคุณทักษิณก็ยังโทรศัพท์คุยกันอยู่ จากกันด้วยดี ครับ พอมากับคุณอนุทินเขาก็เป็นคนพลิกขั้วให้คุณอนุทินได้เป็นนายกจนถึงวันนี้นายอนุทินไม่กล้าปลดไม่กล้าทำอะไรรังสิมันต์โรมกดดันให้ปลดวันละ3 เวลาอยู่ ก็ไม่ปลด ไม่กล้าปลดเพราะอะไรเพราะมีบุญคุณไงเพราะฉะนั้นนี่วันนั้นพอโดนอภิสิทธิ์ทิ่มเรื่องเทาขึ้นมาปั๊บ ครับ แกโทรไปหาคุณอนุทินเลย บอกว่าเนี่ยมีแต่คนผมไม่รู้จะอยู่กับใครเพราะว่าเห็นไหมมีคนโน้นรังเกียจเนี่ยคุณอนุทินก็มาอยู่ด้วยกันดิเห็นไหมล่ะ โหกอดกันจับมือกัน พวกกันแล้วไงคุณ ภาพชัดเลยแบบนี้ ชัดไอ้นี่ไม่ต้องขยับเสา โอเค ชัดเจน ชัดเจน หนึ่งในพรรคที่พูดถึงเมื่อกี้พรรคประชาธิปัตย์วันนี้การกลับมาอีกครั้งเอาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วดูเหมือนว่าความนิยมเนี่ยกระแสอย่างโพลเองในพื้นที่ภาคใต้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถือว่าตีตื้นเลยนะความนิยม การเลือกตั้งปี 69 ครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์พี่เทพไทยมองว่ายังไงบ้างเพราะมันก็จะมองว่าอยู่ในขั้วของอนุรักษ์นิยม ใช่ คือผมเนี่ยไม่อยากจะวิจารณ์ประชาธิปัตย์พูดจริงๆนะเพราะหนึ่งเป็นพรรคเก่าแล้วก็เดี๋ยวหาว่าคุณแหมอวยพรรคเก่าดิอันนี้คนนินทาผม2 พรรคนะตอนนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาอย่างพรรคส้มว่าคุณเนี่ยอวยพรรคส้มแบกพรรคส้มเพราะน้องสาวอยู่พรรคส้มนี่อะไรเงี้ยผมว่าผมไม่ได้อวยนะผมไม่ได้แบกผมว่ากันตรงไปตรงมาน้องสาวผมไปเป็นสมัครอยู่พรรคส้มเพราะเขาเรียนรุ่นเดียวกับคุณปิยบุตรแล้วเขาก็ไม่ได้เห็นความสำคัญอะไรของผมหรอกถ้าเห็นความสำคัญของผมน้องสาวผมก็ต้องอยู่1 ใน 30ที่ตอนนี้ของน้องสาวผมอยู่โน่นหลังท้ายๆเลยท้ายๆนู่นแล้วไม่ใช่แค่น้องสาวพี่ชายด้วยคราวนี้พี่ชายนี่อยู่ประชาธิปัตย์เขต 3นครศรีใช่ไหมเขต 2คราวนี้เนี่ยบ้านผมมันกระจายไปอิสระไงน้องอีกคนก็อยู่รวมไทยสร้างชาติอีกคนอยู่ภูมิใจไทยแล้วแต่เป็นสิทธิ์ก็บรรลุนิติภาวะแล้วคุณจะไปอยู่พรรคไหนก็ได้แต่ว่าเอาละถ้าเมื่อจะให้วิจารณ์หรือจะให้วิเคราะห์พรรคประชาธิปัตย์นะในฐานะที่เป็นสิทธิ์เก่าอันนี้วิเคราะห์โดยแหมนี่ยกมือสาบานเลยโดยความสัตย์จริงเลยคือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยรอบนี้เนี่ยนะผมว่าให้ได้ปาร์ตี้ลิสต์สัก3 ล้านคะแนนหรือ5 ล้านคะแนนเนี่ยผมว่ารู้แล้วเก่งแล้วสัก10 คนอย่างนี้เหรอฮะก็สักกี่คนก็แล้วแต่แหละแต่ว่าจะ3 ล้านก็10 กว่าคนมา10 กว่าคนเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ปัจจุบันเนี่ยมันได้900,000เนี่ยคุณอภิสิทธิ์มากระแสดีขึ้นมันก็ได้สัก3 ล้านหรือ5 ล้านจากเดิมประชาธิปัตย์เคยได้12 ล้านเอาละมันก็อาจจะไม่ถึง12 ล้านหรอกแต่ว่าเอามาครึ่งทางเนี่ยนะ5 ล้าน3 ล้าน5 ล้านเนี่ยผมว่าถ้าทำได้เนี่ยเก่งคราวนี้เนี่ยไอ้สสเขตเนี่ยหวังยากเพราะสสเขตมันซื้อเสียงมันซื้อเสียงกันทั้งนั้นไอ้สสเขตเนี่ยนะเพราะฉะนั้นวัดกันว่าใครซื้อเสียงได้มากคนนั้นได้คราวนี้คุณอภิสิทธิ์แกประกาศทำการเมืองสุจริตแกไม่ให้คนซื้อเสียงคุณก็เห็นนี่พอคุณอภิสิทธิ์ประกาศว่าไม่มีชื่อเสียงไม่มีการจ่ายตังค์ไม่มีการซัพพอร์ตอะไรทั้งสิ้นสสอดีตสสออกจากพรรคหมดก็ไปอยู่พรรคอื่นหมดคุณไปดูเนี่ยจาก22 คนเนี่ยเหลือ5 คนย้ายไปอยู่สังกัดใหม่หมดไปหาที่อุดมสมบูรณ์หมดอิ่มหมีพีมันหมดเพราะฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์จะได้สสเขตมากก็ต่อเมื่อกระแสนิยมของคุณอภิสิทธิ์มันแรงมันทะลุเขต
คือหมายความว่าถ้าลูกเกดก็คือว่าเงินซื้อเนี่ยนะซื้อเอาไม่อยู่ คนมันอยากจะเลือกอภิสิทธิ์มันชอบอภิสิทธิ์ไอ้พวกซื้อเสียงก็อาจจะพ่ายแพ้ไป ถ้าถึงจุดนั้น แต่กระแสณวันนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้น มันยังไม่ถึงขนาดนั้นมันเพียงแต่ว่าโอเคคนชอบคนนิยม ครับ ถ้าเป็นแบบนั้นก็เหมือนกับพรรคประชาชนปี66เลยพรรคประชาชนปี66เนี่ยคนมันอยากให้พิธาเป็นนายกมันไม่สนใจว่าผู้สมัครเป็นเมสเซนเจอร์หรือว่าขายปลาทูเค็มหรือขายกะปิไม่สน เอากระแสพรรค เลือกให้อภิธาเป็นคนซื้อมันก็สู้ไม่ได้พรรคประชาชนเลยได้ที่หนึ่งไงรอบนี้ของคุณอภิสิทธิ์ถ้าคุณอภิสิทธิ์กระแสมันแรงขนาดนั้นนะจนมีว่าให้อภิสิทธิ์เงินเท่าไม่เอาเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกใครก็ได้ที่อยู่พรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นสสอันนี้มันก็จะเข้าสู่ยุคที่เสาไฟฟ้าลงได้ไง ก็ได้ ลงได้ไงแต่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยแล้วมันสองจุดที่เขาจะได้คือภาคใต้กับกรุงเทพภาคใต้เนี่ยเขาต้องเจอกับพรรคภูมิใจไทยเต็งหนึ่งอันดับหนึ่งในการยิงแม่นบล็อกยิงบล็อกเกตอันดับสองพลาดจากภูมิใจไทยอันดับสองกล้าทำอีกใช่ไหมล่ะคราวนี้เขามาสู้กระแสพรรคอุดมการณ์พรรคประชาธิปัตย์ต้องเอาดึงคืนมาจากพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเพราะเที่ยวที่แล้วปี6พรรคก้าวไกลได้อันดับหนึ่งในภาคใต้ปฏิริษีนะคุณต้องไปดึงคะแนนจุดนี้คราวนี้พอมากรุงเทพคือประชาธิปัตย์มี2ที่เนี่ยฐานเขานะภาคใต้กรุงเทพพอมากรุงเทพประชาธิปัตย์เคยได้ที่หนึ่งเคยได้ในกรุงเทพเนี่ยยกมาก็ตามก็จริงนะมีแฟนเก่ามีแฟนคลับอยู่แต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยก่อนจากนี้เขาปันใจไปให้พรรคส้มพรรคลุงตู่ใช่ไหมกันเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเขาจะกลับมาเนี่ยผมก็โอเคพรรคลุงตู่ก็คงอาจจะกลับมาละเพราะว่าลุงตู่ก็ขึ้นหิ้งไปแล้วคือเป็นคะแนนที่เมื่อก่อนเนี่ยก็จะไหลไปฝั่งอนุรักษ์นิยมพรรคลุงตู่แต่วันนี้เนี่ยพรรคเหล่านั้นก็ค่อยๆลดลงไปแล้วก็เลยมองว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นอีกทางเลือกที่คนผู้สูงอายุเองหรือคนรักเก่าของประชาธิปัตย์จะกลับมาเทให้ใช่คือประชาธิปัตย์เนี่ยที่ไปลุงตู่อาจจะกลับมาแต่กลับมาไม่หมดไปที่มาไอ้ที่เขาเรียกว่าอนุรักษ์ก้าวหน้าหรือชนชั้นกลางที่เคยเลือกประชาธิปัตย์เที่ยวที่แล้วเนี่ยไอ้พรรคฝ่ายอนุรักษ์มันลอยถ้วยหมดเขาก็เทไปยังพรรคส้มพอคุณอภิสิทธิ์กลับมาก็อาจจะกลับมาบ้างใช่ไหมแต่ว่าในอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันจะเป็นปัญหาอยู่2ส่วนส่วนอนุรักษ์นิยมก้าวหน้าผมก็เชื่อว่ามาคุณอภิสิทธิ์แต่ว่าตอนนี้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาอยากได้อนุรักษ์นิยมสุดขั้วขวาจัดวันคุณกายจะเห็นนี่พวกอินฟูตั้งหลายแหล่พวกแกนนำนะในปีอนุรักษ์นิยมตอนนี้เชียร์อนุทินทั้งนั้นนะหนูทำเพลงให้อนุทินเชียร์อนุทินก็เห็นกันอยู่นี่ใช่ไหมล่ะกลุ่มกปปสเก่ากลุ่มนกหวีดกลุ่มคนเสื้อเหลืองกลุ่มอะไรเงี้ยอนุทินเพราะอะไรเพราะคนเหล่านี้ยังกลัวเสื้อแดงยังกลัวผีส้มอยู่ไงเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าอภิสิทธิ์ไม่มีทางจะชนะแดงกับส้มอนุทินเท่านั้นที่จะชนะเขาเลยเชียร์อนุทินไงก็เลยเทไปทางพรรคภูมิใจไทยแล้วดูเหมือนว่าสัพพะกำลังพรรคภูมิใจไทยจะดูยิ่งใหญ่มากกว่านั่นแหละความเทียบกันไม่ได้เลยพรรคประชาธิปัตย์ใช่พรรคประชาธิปัตย์มันประเภทอะไรเขาเรียกว่าพรรคSME อ่ะพรรคเล็กอ่ะพรรคขนาดเล็กนะพรรคขนาดเล็กเพราะกำลังไต่เต้าขึ้นไงค่อยๆสร้างไงแต่ว่าพรรคของคุณอนุทินเนี่ยอนุรักษ์นิยมประเภทขวาจัดเห็นว่ามีความหวังควรจะเลือกเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าอนุรักษ์นิยมเลยแบ่งเป็น2 ซี่ประชาธิปัตย์ได้สักกี่ที่ฮะเลือกตั้งครั้งนี้ผมมากกว่าเดิมนิดนึงผมคิดว่าถ้าได้เกิน25นะแต่ว่าโอเคเพราะว่าเขาอยากจะได้27เพราะว่าตัวเลขเขาตรงกับเลขเขาหวังน้อยเลยนะเขาได้อย่างน้อยก็27มากกว่าเดิมนิดหน่อยเองก็ไม่ก็เขาได้ต่ำสุดใน27เพราะก็ว่าเลข27เขาถูกฉลกใช่ไหมล่ะคุณอภิสิทธิ์เป็นสสครั้งแรกอายุ27เป็นนายกคนที่27สภาครั้งหน้าในสภา27เขาได้เบอร์27คุณอภิสิทธิ์เนี่ยถ้าผมดูประวัติเนี่ยนะเขาเนี่ยจะถูกฉลกกับเบอร์7เขาเกิด07ใส่รองเท้าเบอร์7ครับ7หมดทะเบียนรถ7หมดมันก็ชอบเลข7เหรอมันถูกฉลกมันถูกฉลกเพราะว่าเขาแล้วพอมาดูมีคนทำสถิตินะทุกอย่างก็7หมดเพราะรอบนี้เนี่ยผมว่าโอ้โห
ถ้าหากว่าเอา 27 มักน้อยจังเอา 37 หรือ 57 ไปเลยไหม ให้มี 7 ไว้หน่อยแต่คนมากกว่าเดิมหน่อย มากกว่าเดิม57 ก็ได้ไง แล้วไม่ใช่แค่เลข 7 นะ เห็นว่ามีเลข 9 ด้วย แล้วคุณอภิสิทธิ์ช่างเชื่อมโยงนะ บอกว่าอะไรนะ ทุกปีการเลือกตั้งที่ลงท้ายด้วยเลข ปี 9 ประปี 9 เนี่ยคือปี 9 เขาจะได้คะแนนดีไงพรรคจะได้คะแนนดี ปี 19 ปี 29 ปี 39พรรคก็จะได้คะแนนอันดับ100 กว่าเขาก็อาจจะโอเคเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นมุกเป็นเทคนิคเวลาการหาเสียงคุณก็เห็นเนี่ยเวลาคนจับเบอร์เนี่ยคุณดูดิเวลาเขาจับเบอร์เลือกตั้งนะใครได้เบอร์อะไรก็มีอธิบายหมดดีหมดอะมันจับมาแล้วอะ จับมาแล้วอะผมเลือกตั้งปีพอได้เบอร์หนึ่งหนึ่งเดียวใช่ไหมสุดยอดพอได้เบอร์2สู้วิตตอเรียนี่นะวิตตอเรียก็อะไรก็เนี่ยนะเนี่ยสู้ชนะเนี่ยนะใจชนะแล้วก็พอได้เบอร์3โอ้โหนี่แหละพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อะไรเงี้ยปี62เนี่ยผมจับได้เบอร์11มีคนก็บอกว่าอะไรคำอธิบายไงผมโอ้โหผมได้เบอร์11เนี่ยนะผมกินหมดทุกเบอร์ทำไมอ่ะเพราะผมไฮโล11ไฮโลไงรู้เลยเป็นคนยังไงนะเราอยู่ในพื้นที่เราก็รู้ว่าขยอกันยังไงแล้วได้ให้มันขึ้น11ใช่ไหมปี69ที่ประชาธิปัตย์พี่เทพไทยบอกว่าก็ประมาณสักมากกว่าเดิมนิดหน่อย27 28 30ประมาณนี้ก็ผมก็คิดว่านะประมาณนี้แหละจะให้เป็นขั้วเนี่ยโหยากมันต้องใช้เวลาล่ะใช้เวลาต้องใช้เวลาใช่มาอีกหนึ่งพรรคนึงอยากจะพูดหน่อยพรรคเศรษฐกิจพลเอกรังสีคือก่อนหน้านี้เองก็มีกระแสข่าวมาคือพลเอกรังสีก็มีกระแสนะเรื่องของการรักชาตินะเรื่องของการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันต่างๆแต่พอไปดูวันที่สมัครปาร์ตี้ลิสต์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพรรคเศรษฐกิจกลายเป็นว่าพลเอกรังสีอยู่ลำดับที่10คือพลเอกรังสีเนี่ยก็ไปออกทีวีกับผมบ่อยนะแกเป็นนายทหารที่ประเภทพูดจาดุดันแล้วแกมาตรงเวลาพอดีไงมาตรงจังหวะกระแสรักชาติเนี่ยตรงเวลาถูกเวลาถูกจังหวะกระแสรักชาติเวลาออกรายการเนี่ยนะแกก็จะพอถามเรื่องปัญหาฮุนเซนเรื่องปัญหากัมพูชาแกจะไปฆ่าฮุนเซนอย่างเดียวแกจะบุกบ้านฮุนเซนนะแกเด็ดขาดไงแล้วถูกใจไงถูกใจคนรักชาติถูกใจพวกสายความมั่นคงก็คะแนนนิยมแกดีแกดีคราวนี้พอแกดีปั๊บเนี่ยพอวางปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยผมแปลกใจว่าแกเป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยแกต้องอันดับ1ครับแล้วแกไปอยู่อันดับ10ได้ยังไงจะไปอ้างได้หรืออ้างแก้เกี้ยวว่าเอาอันดับ10เพื่อที่จะอะไรท้าทายกองเชียร์ว่าจำเป็นต้องเลือกให้ถึงรังสีก็เดี๋ยวรังสีจะตกคนมองว่ามั่นใจเกินไปหรือเปล่าหลายคนเราคิดอย่างนั้นนะแต่ว่าถ้าให้ผมมองทางการเมืองนะผมมองว่าพรรคเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นพรรคที่มีเจ้าของนะครับก่อนหน้านี้มันชื่อพรรคเส้นได้ก็คือคลิปเบอร์1ปฏิริษีเบอร์1ครั้งนี้โปสนันอะไรเนี่ยนะคุณคลิปเขาเป็นเจ้าของพรรคแล้วก็คุณรังสีเนี่ยก็มาเป็นหัวหน้าพรรคให้เขาก็ถ้าว่าพูดแบบชาวบ้านก็มาใส่บ้านเขามาอยู่ชายคาบ้านเขาใช่ไหมแล้วแต่เจ้าของบ้านใจนอนตรงไหนอันนี้ก็เหมือนกันแล้วแต่เจ้าของบ้านจะอยู่ลำดับไหนใจนอนระเบียงหรือจะนอนห้องครัวหรือจะให้นอนหลังบ้านก็แล้วแต่เขาก็ไล่ให้อันดับ10ไงพออันดับ10ก็พอไปถามคุณรังสีแกก็บอกว่าแกไม่ถนัดเรื่องนิติบัญญัติ แกจะเป็นฝ่ายบริหารเราได้10 คนมันจะเป็นผู้บริหารอะไรได้กระทรวงอะไรได้ล่ะใช่ไหมล่ะแต่ว่าเอาละมันเป็นเรื่องการบริหารจัดการภายในของเขาแต่ว่าคนวิจารณ์เยอะเรื่องนี้ผมเลยขอละลาบละล้วงแฟนคลับพลเอกรังสีกับพลเอกรังสีหน่อยว่าผมวิจารณ์แบบตรงไปตรงมาในฐานะนักการเมืองเก่าผมเห็นว่าถ้าจะให้พลเอกรังสีมีบทบาทแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคจริงเป็นแคนดิเดตนายกควรจะให้เขาอยู่เบอร์1แต่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเปลี่ยนแล้วแล้วมองยังไงหลังทราบผลการเลือกตั้งซึ่งก็ไม่อาจจะไม่ถึงนะเราก็ไม่ได้สบประมาทแต่คาดการไว้แล้วกันสมมติฐานว่าถ้าวันนั้นไปไม่ถึงระดับที่10ของพลเอกรังสีแล้วพลเอกรังสีจะมีบทบาทยังไงต่อไปคือใช่พลเอกรังสีพรรคพลเอกรังสีก็ถือว่าเป็นพรรคเล็กนะไม่ใช่พรรคใหญ่คือเวลาดีเบตเนี่ยผมเคยบอกคุณกายด้วยถ้าคุณกายจัดดีเบตนะคุณควรจะจัด2ชุดคุณอย่ารวมกันมาเยอะๆรวมเยอะๆฟังไม่ทันไม่ได้เนื้อไม่ได้หนังคุณจัดเป็น2ชุดเฮฟวีเวทชุดหนึ่งรุ่นเฮฟวีเวทเนี่ยก็คือท็อปไฟไปเลยแล้วก็รุ่นไพรเวท
อ่า หรือว่ามินิ แยกกันไปเลย แยกไปเลยเป็นชุดไงนะก็ว่ากันไปไงพวกนกแรก็ว่ากันไปใช่ไหมล่ะคราวนี้เนี่ยของพลเอกรังสีเนี่ย ครับ ผมที่บอกว่าพรรคเล็กแกโชคดีอย่างหนึ่งนะคือแกได้ลำดับที่รู้สึก11อ่ะ 11 เบอร์ 11 เบอร์11 ก็เบอร์ที่พี่ไทยพูดเลย ตอนเลือกตั้งครั้งก่อนนู้น ไอเบอร์11นี่แหละ คือ เป็นไง ใครได้เบอร์แรกเนี่ย เบอร์เลขตัวเดียวเบอร์ต้นๆเนี่ยนะ จะมีสิทธิ์ฟลุกได้สสปาร์ตี้ลิสต์ ยังไง ทุกพรรค เออ เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าไอ้ผู้สมัครเขตเนี่ยมันส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน15 คน และไอ้พวกนี้เนี่ยผู้สมัครเขตโดยส่วนใหญ่ไปซื้อเสียง พอไปซื้อเสียงปั๊บเนี่ยมันก็จะบอกคนเฒ่าคนแก่ว่าเลือกผมนะ ผมเบอร์ 7มันก็ให้กาเบอร์ 7พออีกใบหนึ่งปาร์ตี้ลิสต์ไอ้คนแก่ก็จำไม่ได้อะว่าเบอร์ที่จะชอบเบอร์พรรคส้มเบอร์อะไรว่าเบอร์46ไกลมั่งจำไม่ได้ จะเลือกพรรคอนุทินก็37ก็จำไม่ได้มันเยอะไงไม่รู้จะทำไง ครับ การนี้ไอ้คนที่ซื้อเสียงก็บอกป้าป้าไม่ต้องคิดมากกาเบอร์7 2 ใบไปเลยย้ายบัตรเสียกาเบอร์7คันนี้ป้าพอเข้าไปในคูหามันมีแต่ตัวเลขอะ มันมีแต่ตัวเลข ในบัตรอะ มันอะไรเอาก็กาเบอร์7แล้วเพราะว่ารับตังค์เขามาแล้วจำได้เนี่ยใครรับตังค์มันจำได้อยู่แล้วจำได้กาเบอร์7อีกใบหนึ่งไม่รู้จะกาเบอร์แล้วก็เบอร์7นั่นแหละย้ายบัตรเสียมันก็เลยได้ไอ้พวกเลขตัวเดียวมันเลยได้ฟุกแบบเนี้ย ถึงว่าอยากได้เลขตัวเดียวไงจำง่ายด้วย ได้ จำง่าย เที่ยวที่แล้วปี66นะเบอร์1ถึงเบอร์6ได้ปาร์ตี้ลิสต์พรรคละคนทุกพรรค น่าสนใจตรงนี้เป็นสถิติเลยนะ ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์1ถึงเบอร์6ได้ทุกพรรค พักเล็กก็แต่เป็นด้วยการเฉลี่ย แล้ว ะแน ครั้งนี้ ปล่า เนี่ยครั้งนี้นี่นะไอ้1ถึง6เนี่ยนะรอบนี้เนี่ยจับได้เลขตัวเดียวอีก3พรรค3พรรคจับได้อีกผมว่าอันนี้มันต เป็ ก น ไป พักเล็กดังนั้นเดี๋ยวต้องรอดูพักเล็กอย่างที่พี่ไทยบอกไปว่า1 2 3เนี่ยจะได้หรือเปล่า คุณรอดูกันแล้วกันไอ้พวกนี้เนี่ยไอ้พวกครั้งที่แล้วเนี่ยได้1ถึง6เนี่ยนะรอบนี้ได้เลขตัวเดียว3พรรคแสดงว่าไปบริกรรมคาถามา มาแรงเลย ไปลงหน้าทองอะไรมาหรือมือไปเอามือทองอะไรมาจับเลขได้แม่นมากเลย แล้วเบอร์ 9 นี้ก็โหว้าวเลยนะ เบอร์ เพื่อ 9 ไทย โอ้โหเบอร์9เนี่ยเบอร์9เนี่ยหมายความว่าถ้าหากว่าคุณดูก็คือเลขทั้งหมดเนี่ยนะ ผมว่าอธิบายให้มันเป็นสิริมงคลเนี่ยคือพรรคใหญ่นะ5พรรคนะไอ้พรรคเล็กเนี่ยผมไม่ได้คิดอะไรมาก ครับ คือเบอร์9เนี่ยมาอธิบายเนี่ยเห็นไหมเบอร์9ก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าเลขสวย แล้วพี่เทพไทยนะเห็นไหมตอนนู้นเรามีภาพหรือเปล่านะตอนที่คุณจุลพันธ์ไหมถ้าจำไม่ผิดไปจับเลขอ่ะแล้วในวงล้อใช่ไหมที่เลขที่จับเนี่ยมันโดดเด่นมาอยู่ที่ลูกเดียวเลยอ่ะ เหมือนกับอะไรชงไม้เลย มันชงมาเลยแล้วพอคุณจุลพันธ์เดินมาปุ๊บ หยิบเลย หยิบลูกที่มันลอยขึ้นมาอยู่ลูกเดียวเลย แสดงว่าเล่นของ 9 เล่นของเชื่อผมว่าไม่รู้เล่นครูหมอโนราหรืออะไรนะ มีภาพใช่ไหมมีภาพนะเดี๋ยวลองดูไปหน่อยนะนี่เนี่ยถ้าเกิดย้อนไปตั้งแต่ตอนต้นตอนจังหวะเดินถ้ามีภาพตอนนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่าเหมือนมันโดดเด่นแล้วชาวเน็ตเขาสังเกตนะว่าแบบนี้มาอย่างมั่นใจคว้าหมับเข้าให้นี่นะเราดูสักครั้งนะนี่ดูตอนนี้กันหน่อยเนี่ย ไอ้กองเชียร์พรรคเพื่อไทยนะครับว่าไปข่มพรรคอื่นว่าเนี่ยเขาได้เลข9เลข9เนี่ยเป็นเลขที่ดี ครับ ถ้าเล่นปกเด้งเนี่ยนะปก9เนี่ยกินหมดหมายเขาว่านะปก9กินหมดเขาบอกว่าไอ้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยบอดรอด37 10 แต้ม10 แต้มบอดแล้วพรรคประชาชน4 6 10บอดใช่ไหมเขาบอกว่าเขาเนี่ย9ปก9ผมโอ้โหโทคุณได้นั้นคุณไปเจอประชาธิปัตย์เนี่ย27ก็9เหมือนกันนะ9 2เด้งเอา2เด้งนะ2เด้งนี่27นะแล้วดอกเหมือนกันหรือเปล่านั่นต้องให้เหมือนกันไง2เด้งผมก็บอกว่าจริงๆเนี่ยถ้าดูพรรคนะถ้าหากว่าเชื่อทางไสยศาสตร์ในสำนักเทพไทยไข่กระดกเนี่ยนะ9เนี่ยถือว่าเจริญก้าวหน้าเลขสวยของประชาธิปัตย์เนี่ยนะ9เหมือนกันก็ถือว่าสวยใช่ไหมเป็นสิริมงคลใช่ไหมถ้าหากว่าของพรรคภูมิใจไทย3กับ70ก็สวยแต่ปากใต้นะก็เดี๋ยวก็เขาว่าครบ10ไม่ขาดหุ้นครบ10ไปใช่ไหมถ้าไม่ครบ10เนี่ยแสดงไม่เต็มเต็งไงขาดหุ้นหรือเกินไปนะหรือเกินหรือล้นหรือ10 กิโลตั้งเข่งไงเงี้ยใช่ไหมพรรคประชาชนก็4บวกก็10ใช่ไหมก็เต็มเต็งเหมือนกัน10เหลือพรรคเดียวที่มีปัญหาพรรคอะไรครับพรรคกล้าทำพรรคกล้าทำ6คเมนตีลังกา6ล้มไหมผมเถียงพี่เทพไทย42นี่เป็นเลขมงคลนะถ้าเกิดตามความเชื่อเลขศาสตร์เนี่ย
4224 เป็นเลขของความเมตตามหานิยม อย่างนั้นใช่ไหม เออ นั่นก็แล้วแต่ที่จะใครอธิบายไง เออ ถ้าให้ผู้กองธรรมนัฐอธิบายเลขนี้สวยมากเฮงมากอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าถ้าเราดูตัวเลขหกเนี่ยส่วนใหญ่6เขาไม่ค่อยได้ใช้ไง ครับ เพราะมันสื่อความหมายไปทาง6คเขมรตีลังกาถ้า8อย่างเงี้ย8คนชอบ8เนี่ยพลิกยังไงก็8พลิกยังไงก็8เพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมแก๊ง888อ่ะเห็นไหมล่ะอินฟินิตี้ไม่สิ้นสุดนะ คนจีนชอบเนี่ยเข้าไปทั้งแก๊ง888เข้าไปทั้งไฮโลป๊อก9ซะแล้วเราต้องมาเอาอมไปเลยมันชุ่มคอหน่อยดีกว่าพี่เทพไทยนะวันนี้นะครับก็ขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Greater Pharma นะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดเลยนะครับ1เม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวครับ2เม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบคเคอรันและ3เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่ซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าคุณเทพไทยหรือคุณผู้ชมท่านใดเจ็บคอไออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับและวันนี้มีของมามอบให้กับคุณเทพไทยด้วยนะครับขอบคุณมากครับนี่นะครับไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับยังมียาดมสมุนไพรตรามังกรทองด้วยครับสูตรดอกไม้หอมได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอั่นโอสถนะครับมอบให้กับคุณเทพไทยด้วยครับขอบคุณครับขอบพระคุณมากครับนี่แล้วก็ยังมี Seagull Electric ด้วยนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานมองเห็นความอร่อยทุกขั้นตอนไซส์ใหญ่เสิร์ฟได้ทั้งครอบครัวหม้อทอดกรอบไร้น้ำมันดิจิทัล5 ลิตรครับควบคุมแม่นยำตรงตามความต้องการสุกเร็วทั่วถึงกรอบนอกนุ่มในนะครับและยังมีวันเกิดด้วยนะครับวันเกิดกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับนี่นะเป็นยาสามัญประจำบ้านครับและมั่นใจทุกการเดินทางไปกับ Compact Brake ครับ Compact Brake ก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยสูงสุดเลยนะครับเป็นความปลอดภัยล่าสุด Compact Primo Gen 2 สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมมาพร้อมกับเทคโนโลยี Zero Water Absorption Technology ครับที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control นะครับและขอบคุณยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ด้วยนะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทครับนะเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical วันนี้มอบให้กับคุณเทพไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับนี่นะครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีแบรนด์ Tech ไตรสกรีนด้วยนะครับกับนวัตกรรมใหม่ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD เชื่อมต่อแสนง่ายเลยครับเพียงแค่เสียบสาย Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Page Tero Digital แล้วอย่าพลาดนะครับตอนที่สั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับนี่นะก็อย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะครับและนอกเหนือจากนั้นครับยังมีบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดด้วยนะครับเราคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้เลยครับที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่า Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus แชมป์ของ CJ Express Clean D ของ Big C และก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแอปดีไซน์สวยครับห้องน้ำหอมด้วยสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่าไทยดิเตอร์เจนนะครับวันนี้มามอบให้กับคุณเทพไทยด้วยเหมือนกันครับครบเซตเลยนะครับนะแล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ชนอโรมาทิกด้วยนะครับนะกับความหอมครับมาแล้วก็เครียดจากการทำงานได้รับกลิ่นดีๆหอมๆก็สามารถที่จะบรรเทาความเครียดเราได้นะครับสร้างความผ่อนคลายสร้างบรรยากาศได้กับชนอโรมาทิกนะครับนี่ก็เป็นเบื้องหลังรายการของเราเอาละตั้งแต่ต้นเลยพี่เทพไทยที่เราถามไปเรื่องพรรคการเมืองว่าพรรคไหนจะมาแรงอย่างไรอยากรู้ไหมฮะว่าความเห็นคุณผู้ชมถกไม่เถียงเนี่ยคิดเห็นอย่างไร
นะครับหัวข้อให้พี่เทพไทยเดาหน่อยได้ไหมว่า ส้มอีกเปล่า ผักส้มใช่ไหม กองเชียงส้มเยอะนี่ ใช่ไหมอ้าวลองดูครับว่าผลโพลของเรานะครับว่าคิดว่าคะแนนนิยม ส้มกับ พักไหนมาแรงสุด 27 ก็โอเคเนี่ยนี่อยากดูนะ46กับ27 ใช่ฮะ ใช่ไหม อันดับหนึ่งพักประชาชนพักส้ม ผักส้มไหม 48%รองลงมาพักภูมิใจไทย ภูมิใจ32%นะแล้วก็พักประชาธิปัตย์พักประชาธิปัตย์มาเหนือ มา กว่าเพื่อไทยนะ 14ชนะเพื่อไทยนะ เกินครึ่งเลยนะ เออเว้ย นี่นะครับ นี่ขนาดผมยังไม่เชียร์นะเมื่อกี้ถ้าผมเชียร์น่าจะได้ พุ่งขนาดไหนใช่ไหม จะพุ่งขนาดไหนนี่ผมยังไม่เชียร์นะยังไม่เอาจริงนะเนี่ยแค่แตะๆนะ เอาช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายคนเดินทางกลับต่างจังหวัดนะอยากจะให้พี่เทพไทยอวยพรผู้ชมเราหน่อยถือโอกาสนี้นะครับ นะปีใหม่ไทยจะ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็มีความสุขกับเทศกาลปีใหม่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงหาเสียง แล้วถ้าหากว่านักการเมืองคนไหนเอาตังค์มาแจกเนี่ยนะรับแต่ว่าอย่าเลือกนะครับไม่มีข้อผูกพันไม่มีข้อผูกมัดเขาเรียกว่ากินเบ็ดอย่ากินเหยื่ออย่ากินเบ็ดแล้วก็สโลแกนของผมแคมเปญผมเนี่ยหักหลังคนซื้อเสียงเท่านี้ผมรณรงค์กินเหยื่ออย่ากินเบ็ดเนี่ยส่วนใหญ่มันกินทั้งเบ็ดทั้งเหยื่อนี่เอาใหม่หักหลังคนซื้อเสียงเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้พวกซื้อเสียงเนี่ยต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าที่ซื้อเสียงเนี่ยเงินที่มาซื้อเนี่ยนะเป็นเงินสีเทาเป็นเงินผิดกฎหมายเป็นเงินบาปเป็นเงินโกงเพราะว่ามันจะทำหากินนะเก็บเล็กผสมน้อยมาซื้อเสียงหมดกันคน 7-80 ล้านเนี่ยไม่มีใครลงทุนแล้วก็การลงทุน 7-80 ล้านเพื่อจะไปเอาเงินเดือนละ100,000 4 ปีนะโดยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยเนี่ยได้แค่5 ล้านเนี่ยมันไม่คุ้มถ้าใครคิดทำเนี่ยคนบ้าเท่านั้นแหละคนดีคนไม่ครบ10เท่านั้นที่ทำเพราะฉะนั้นผมฝากนะครับเลือกตั้งครั้งนี้นะผมเนี่ยไม่ได้เชียร์พรรคใดนะบอกให้เข้าใจด้วยนะเชียร์พรรคที่ไม่ซื้อเสียงพรรคไหนก็ตามที่ซื้อเสียงผมไม่เชียร์ผมจะเชียร์ทุกพรรคที่ไม่ซื้อเสียงพี่น้องสันนิษฐานไว้เลยถ้าหากว่าพรรคไหนไปซื้อเสียงพี่น้องอย่าเลือกจบมาร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ไปด้วยกันนะครับแล้วก็นี่เป็นตอบโจทย์เลยกับที่สิ่งที่ช่อง 7 HD ของเรารณรงค์มาตลอดนะพี่เทพไทยนะกับแคมเปญหยุดขายเสียงจุดเปลี่ยนประเทศนะครับเราทุกคนร่วมกันเปลี่ยนการเมืองได้หลายคนบอกเบื่อเหลือเกินการเมืองวังวนเดิมๆวนลูปเหมือนเดิมซื้อเสียงขายเสียงแล้วก็เอาคนที่มีนะประวัติที่ไม่ดีหรือว่ามีเรื่องของทุนเทาเข้ามาเขาต้องทุ่มไปทุกอย่างเลยครับเพื่อจะก้าวสู่การเป็นผู้มีอำนาจได้ที่สุดแล้วคุณภาพชีวิตของเราก็จะถอยหลังนะประชาชนก็จะเป็นผู้ที่ได้ผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเอาวันนี้นะขอบคุณมากๆนะครับพี่เทพไทยครับดีครับที่มาพูดคุยกันนะครับและทั้งหมดนี้คือรายการถกไม่เถียงนะครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับดีครับผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่ Inbox ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึง